เป็นบ้านใหม่หน้าต่างเอาไอ้สังกะสีก็เก่าตีขนาบเอาไว้ค่ะผู้ ดินหุนมันขึ้น ดินหุนขึ้นเสาขึ้นหลังคาไงค่ะอะไรนะครับดินหุนคืออะไรเขาเรียกอะไรดินหุนปวกปวกค่ะดินปวกอ๋อบ้านเราเรียกดินหุนลายวะครับดินหุนนี่มากก็แล้วลายเลยมากเลยเมื่อกี้ก็โกยออกมา เป็นขุถังเลยบนบ้านมันพุไอ้ฝามันหลวงมดฝามันพังมดลงมามันจิตตกใส่คนนะก็ช่วยทำบ้านทำก็พาลูกน้องมาช่วยทำมาดูแลทำกี่วันครับปรับปรุงซ่อมแซม5 วันจ้างช่างอยู่3 วันเขาช่วยอยู่2 วันก็ดีใจแหละเนาะมีโครงการหน่วยงานมาช่วยเหลือคนจน ดีใจมากเลยแหละค่ะดีใจแหละลูกหลานจะได้อยู่เนาะไม่ได้ไม่ฟุไม่อายดีใจที่มีหน่วยงานมาช่วยเหลือคนจนในหมู่บ้านนี่มองเห็นของเราอยู่หลังคารั่วแหละครับผุพังฝาก็พังก็เห็นมันผุมันพังแหละครับครอบครัวกับไม่ค่อยมีเงินมีทองนะเขาเห็นว่ามันผุมันพังกันเลยเขามาช่วยเหลือนะครับดีใจที่เขามาดูแลครอบครัวผมมีหลังคาก็ไม้ฝาเชล่าเนี่ยครับไม่ถึงรอบบานครับในฟังนี่ก็ฟังนี่แล้วก็ฟังในชุดทางหลังไม่มีมันก็ย่อยเขาไอ้มังอายไปร้องไหวนะครับรู้สึกแบบดีใจนะครับดีใจอย่างมากเลยที่ว่าทางหลวงทางรัฐบาลมาช่วยรู้สึกภูมิอกภูมิใจมากๆครับดีใจที่สุดเลยว่ากันเป็นเหล่าไก่ทำไมข้ากระลาดพื้นเดี๋ยวกันอีกป๊อกมุงหลังคาก่อนนู่นเดยอยู่หลังนั่นเดยอันต่อกันหลังอีกต่ออันนี้มานั่นกันไม้ไผ่จินมดอีทั้งหัวนอนกับกันไม้ไผ่ทั้งนี้หลังคาเป็นยังไงทั้งนู้นกับกันไม้ไผ่หลังคาเป็นยังไงหลังคากับมุงสังกะสีแล้วเป็นยังไงมันพุตรงนี้เดี๋ยวมันมุงหยามันฟุอยู่สนุกภูมิใจไม่ชิดไม่อายชิดตั้งมีไม่มีเงินใช้